ตอนนี้เราคงต้องจับตาเรื่องของฝนรวมทั้งพายุฤดูร้อนนะครับที่จะมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงหลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือครับส่วนภาคใต้บอกว่าน่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นต้องถามคนนี้ว่าต้องจับตาที่ไหนบ้างครับคุณต้นนานครับถูกต้องครับตอนนี้เนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับแน่นอนครับเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาแบบนี้เองก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ในระยะนี้มีฝนเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับฝนวันนี้น่าจับตามองครับเพราะว่าเป็นฝนที่ตกอย่างหนักอย่างที่บอกไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนจะตกช่วงเวลาไหนบ้างนั้นจุดไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับในระยะนี้เองมีฝนฟ้าคะนองตกในหลายพื้นที่นะครับฝนที่ตกมาในครั้งนี้เป็นฝนที่เกิดจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนะครับมาพร้อมกับความเสียหายมากมายนะครับจากลมกระโชกแรงรวมไปถึงลูกเห็บตกในหลายพื้นที่นะครับวันนี้ยังมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับและเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีWeather Company นะครับกราฟิกแรกที่เราจะไปดูกันกราฟิกนี้นะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมสดๆณขณะนี้แสดงกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือน่านฟ้าเมืองไทยทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมครับจะสังเกตว่ากลุ่มเมฆที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้มีทั้งกลุ่มเมฆสีเหลืองและกลุ่มเมฆสีแดงนะครับกลุ่มเมฆเหล่านี้เป็นกลุ่มเมฆฝนและกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองครับแน่นอนสามารถที่จะทำให้เกิดฝนที่ตกอย่างหนักฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับรวมไปถึงลูกเห็บตกได้จะสังเกตว่ากลุ่มเมฆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไปปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับพื้นที่นี้จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงมากที่สุดนะครับที่จะต้องเจอฝนตกอย่างหนักในวันพรุ่งนี้แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับฝนจะไปเทบริเวณไหนมากน้อยแค่ไหนบ้างนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีWeather Company ครับเริ่มต้นช่วงเที่ยงนะครับปรากฏว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ายังคงเป็นสีเขียวก็คือตกกำลังปานกลางเท่านั้นครับมี2พื้นที่ที่น่าสนใจครับจุดแรกคือบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับแถวๆบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางและบริเวณจังหวัดน่านนะครับส่วนอีก1จุดนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเรียงตัวยาวเลยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดขอนแก่นมาจนถึงบริเวณจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะพัดไปกองกันอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเรียงตัวยาวเลยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนยาวลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเปลี่ยนสีแล้วนะครับจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองนั่นหมายความว่าเป็นกลุ่มฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดตากและบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับและมีบางส่วนนะครับเรียงตัวทอดยาวนะครับไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไปจนถึงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับส่วนช่วงค่ำเนี่ยนะครับยังคงน่าจับตามองในบริเวณพื้นที่เดิมนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยจะสังเกตว่ายังคงเหลืองอยู่นะครับแล้วก็แผ่พื้นที่เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ยังคงทอดตัวยาวต่อไปนะครับไปอยู่แถวๆบริเวณจังหวัดอุดรธานีมีอีก1จุดนะครับบริเวณทางตอนกลางของประเทศแถวๆบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอ่างทองครับพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะได้เผชิญกับสายฝนตั้งแต่เที่ยงวันนี้นะครับไปจนถึงค่ำคืนนี้ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนในวันนี้จะเทลงมามากกว่าเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนะครับปรากฏว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ช่วงเที่ยงวันครับจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับในบริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับแถวๆบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหลังจากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยนะครับกลุ่มฝนเรียงตัวยาวตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองไปจนถึงบริเวณจังหวัดยะลานะครับตกแถวๆนี้ต่อไปจนถึงช่วงค่ำคืนหลังจาก3 ทุ่มกลุ่มฝนก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันนะครับปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีลดโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเหลืออยู่เพียงแค่ 26% นะครับวันนี้คงต้องจับตามองต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าช่วงบ่ายวันนี้มีแดดแรงสภาพอากาศร้อนจัดนะครับก็จะส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่กรุงเทพจะเจอฝนตกอย่างหนักนะครับโดยระบบพยากรณ์อากาศของเราให้โอกาสเกิดฝนในกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้มากถึง 90% นะครับดังนั้นในระยะนี้ช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนนะครับการตรวจสอบสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับค่ำคืนนี้ฝนจะไปเทจุดไหนบ้างเนี่ยนะครับสามารถที่จะกลับมาตรวจสอบพร้อมๆกันอีกครั้งในจับตาเตือนภัยครับขอบคุณมากนะครับคุณคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับวันนี้มาพยากรณ์ให้เราได้ติดตามกันสดๆในชัดข่าวเที่ยงแบบนี้วันนี้นะครับมีฝนตก126ของพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแต่ยังคงต้องจับตาทางภาคเหนือกับภาคใต้ที่มีฝนครอบคลุมแล้วก็เพิ่มขึ้นหลายพื้นที่ทีเดียวครับ